ค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับตัวเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเครียดกับการจุดทัดแสนตะการแค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับตัวเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเครียดกับการจุดทัดแสนตะการแค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์เวย์ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับตัวเป็นประกาย